เมื่อหนูน้อยเข้าสู่วัยเรียนอาหารแต่ละมื้อจึงเป็นสิ่งสำคัญควรให้ลูกน้อยทานอาหารให้ครบทั้ง5หมู่วันนี้ Mom's Cooking มีเมนูแกงมะเขือเทศใส่หมูสับมาฝากค่ะวิธีทำเริ่มจากต้มน้ำให้เดือดใส่หมูสับลงไปต้มจนสุกพอหมูสุกดีแล้วใส่มะเขือเทศลงไปต้มต่อจนกระทั่งมะเขือเทศสุกและเปื่อยนิ่มพอมะเขือเทศนิ่มปรุงรสด้วยเกลือก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะคลิปหน้า Mom's Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากกด Subscribe Kids Kitchen แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งอัปเดตคลิปของเรานะคะ